เหลือไม่กี่เรื่องนะโดยส่วนใหญ่เลยเนี่ยมันจะมี2-3เรื่องคือว่า2ลักษณะคืออะไรมากเกินไปอะไรน้อยเกินอะไรมากเกินไปเช่นพูดมากเกินไปนะเขาบอกว่าเขาอยากฟังมากขึ้นก็คือลดการพูดน้อยบางคนบอกว่าผู้บริหารที่ทำงานกับฝรั่งเนี่ยเถียงน้อยเกินไปนายบอกคุณช่วยเป็นโค้ชให้เขากล้าแสดงความเห็นหน่อยกล้าเถียงผมหน่อยนะอย่างเงี้ยก็ไปทำยังไงให้เขากล้าแสดงออกมากขึ้นซึ่งหลายครั้งมันก็ไปคุยเรื่องความเชื่อของเขาส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้เป็นโค้ชที่ทักษะใช่ไหมถ้าเขาบอกว่าเนี่ยผู้บริหารท่านนี้ฟังไม่เก่งเราจะการฟังขั้นที่1คือคุณเงี่ยหูไปที่ปากของผู้พูดมันไม่ใช่ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะมาจากความคิดอะไรบางอย่างที่มันทำให้เขามีพฤติกรรมเราก็ต้องค่อยๆคุยไปจนกระทั่งถึงจุดที่เข้าใจอ๋ออะไรเป็นจุดสาเหตุที่ทำให้เขามีพฤติกรรมนั้นเราก็ต้องไปคุยกันที่ความคิดของคนถูกโค้ชด้วยอย่างนี้ระหว่างโค้ชคนไทยกับต่างชาติอะค่ะแตกต่างกันไหมคะอาจารย์แตกต่างครับโค้ชคนไทยเนี่ยง่ายในการพูดคุยสนทนาเนี่ยนะครับเพราะว่ามันอดไม่ได้นะครับโคชชี่ก็จะมองผมเป็นครูเป็นอาจารย์แล้วหลายกรณีก็เคยเป็นลูกศิษย์กันมาก่อนก็จะง่ายในแง่ของการให้เกียรติยกย่องอาวุโสนะครับแต่ว่าไอ้ความง่ายอันนี้ก็เป็นความยากในตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุยไปสักพักหนึ่งเขาก็จะเล่นบทเป็นนักเรียนอาจารย์คิดว่าไงครับแล้วโค้ชที่จริงเนี่ยไม่ควรไปชี้นำไปแนะนำแต่โค้ชเองอย่างผมเนี่ยก็จะติดกับดักนี้เอาแล้วมาแล้วกูรู้นะรู้แล้วเรารู้มากก็ผมก็อันนี้คุณต้องทำอย่างนี้สิครับคุณก็เคยเห็นในห้องอบรมใช่ไหมผู้เรียนครับเนี่ยแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไม่ทำตามอาการเดียวกันนี่คือว่าผมว่าเป็นทั้งความง่ายและความยากคือคนไทยเนี่ยพูดคุยกันง่ายแต่ไปทำในยากเพราะเราเป็นคนที่มีคุณสมบัติพิเศษคือเวลาเราไม่เห็นด้วยเราไม่แสดงออกมาฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมาปรากฏในเรื่องนี้นะซึ่งยากในทางกลับกันถ้าโค้ชต่างชาติเนี่ยผมว่าง่ายกว่าในแง่ที่บอกอะไรปุ๊บเขาไม่เห็นด้วยก็จะเถียงแบบทีนี้ในแง่บริบทของโค้ชเนี่ยการเถียงกันมันดีถูกไหมเพราะว่ามันทำให้2 ฝ่ายต้องเอาตรรกะมาต่อสู้กันผมว่างี้เขาบอกไม่ใช่ผมว่างี้ก็ดีเบตไปดีเบตมาถ้าเราสามารถจะดีเบตชนะเขาก็โอเคยอมแพ้ทำตามหรือไม่เขาก็บอกไม่ใช่จนถ้าเราใช่แพ้ขอถอนดิฉันได้เอาไปเรื่องอื่นต่อการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมสังเกตดูธรรมชาติคนต่างชาติจะเถียงมากกว่าถามเยอะกว่าแต่ว่าเปลี่ยนแปลงมากกว่าคนไทยแต่คนไทยถ้าแบ่งแยกออกมานะประสบการณ์ผมสุภาพสตรีผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงโค้ชแล้วเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าผู้ชายเยอะผมมีข้อสังเกตอยู่2 เรื่อง1ผู้หญิงไทยเนี่ยมีคอมมิตเมนต์สูงกว่าผู้ชายเวลาโคชชิ่งนะถ้าเขาบอกเขาอยากจะเปลี่ยนอยากจะฟังเก่งขึ้นเนี่ยสัดส่วนของความสำเร็จผู้หญิงเนี่ยผมว่า 80% จะ success ผู้ชาย 50-50 ผู้ชายไทยเนี่ยนะเพราะว่าความคอมมิตมันอาจจะสู้ผู้หญิงไม่ได้ในเรื่องไม่รู้ถ้าคุณสังเกตห้องเรียนก็เหมือนกันนะอบรมก็จะเห็นนักเรียนหญิงตั้งใจมากกว่าทำกันบ้านมากกว่านั้นคอมมิตเมนต์ผู้หญิงสูงกว่าในแง่ผู้บริหารอันที่2ผมว่าผู้หญิงมี drive ที่ต้องการพิสูจน์ให้ผู้ชายเห็นมากว่าเฮ้ยฉันทำได้นะฉันเข้าใจฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุยกันแล้วก็มักจะเอาสิ่งที่คุยไปเปลี่ยนพฤติกรรมมากกว่าผู้ชายครับซึ่งค่ะแล้วอย่างจริงหรือไม่คะที่เขามักจะมีคนพูดว่าคนไทยเนี่ยมักจะดูถูกศักยภาพของตัวเองที่จริงไม่ใช่คนไทยมนุษย์มากกว่าแล้วผมคิดว่าตามความเข้าใจผมไม่ใช่ดูถูกศักยภาพตัวเองนะมีกูรูด้านโคชชิ่งคนหนึ่งชื่อเซอร์จอห์นวิทมอร์นะครับหนังสือชื่อดังของเขาคือ Coaching for Performance นะครับเซอร์จอห์นวิทมอร์เป็นพ
โอเนียของโคชชิ่งผู้บริหารเนี่ย30 กว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับเป็นคนที่เริ่มเรื่องเนี้ยนะแล้วก็จอห์นวิทมอร์เขาก็พูดถึงในหนังสือเล่มนี้เลย Coaching for Performance เนี่ยว่าจากประสบการณ์ที่เขาไปมาทั่วโลกแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่นะจะใช้ศักยภาพตัวเองเพียงแค่ 40%แล้วเขาบอกว่าพอถามไปลึกๆเนี่ยนะถามเบื้องต้นก่อนคนมักจะยกข้ออ้างว่าระเบียบไม่อนุญาตกฎบริษัทนะ policy ไม่มีนายไม่ให้โอกาสไม่มาถึงนะครับแล้วพอถามต่อไปเรื่อยๆเนี่ยส่วนใหญ่ไปจบตรงที่ความกลัวไม่สำเร็จกลัวเสียหน้ากลัวดูไม่ดีนะครับทีย้อนกลับมาตรงนี้ที่บอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยความกลัวแบบนี้ภาษาอังกฤษคือ self esteem ไม่สูงใช่ไหม self respect ไม่สูงมันก็เหมือนกับเราอาจจะถ้างั้นคนไม่ค่อยเคารพตัวเองไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเองถึงทำอะไรได้ไม่เต็มที่นะครับเราดูเพลินๆเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเขาดูถูกตัวเองเนี่ยแต่ถ้าฟังจากจอห์นวิทมอร์ที่ว่าเนี่ยมันเป็นทั่วโลกมนุษย์เราส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันมีความที่เราไม่สามารถใช้ศักยภาพตัวเองได้เต็มที่แต่ตัวปิดกั้นเนี่ยมันมาจากความเชื่อของเราที่บอกทีนี้ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูเนี่ยผมก็อ่านหนังสือหลายเล่มมันคนที่ทำร้ายส่วนใหญ่มีอยู่3 ที่นะพ่อแม่โรงเรียนหัวหน้างานนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเด็กเกิดมามีจินตนาการถูกไหมพ่อแม่บอกอย่าคิดมากอย่าฟุ้งซ่านนะครับอย่าทะเยอทะยานไปโรงเรียนแสดงความคิดคิดนอกกรอบไม่ได้เราเริ่มร็อกมาเรื่อยพอมาถึงที่ทำงานเราลองนึกถึงตัวเองตอนทำงานใหม่ๆไอเดียเรามากเลยนะแต่ไปทำงานไม่ได้ต้องอยู่ในกรอบก่อนนั้นสิ่งเหล่านี้มันทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองสะสมยกเว้นคนส่วนน้อยที่มีความมุ่งมั่นแล้วก็ฉีกตัวเองออกไปก็กลายเป็นผู้นำกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไปดังนั้นถ้ามองอย่างนี้คือคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ก็ดึงอีก 60% ที่เหลือออกมาใช้ได้อย่างนั้นใช่ไหมคะได้เยอะกว่าแต่ว่าก็ไม่มีใครใช้ได้เต็มร้อยหรอกนะผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ว่าเขาอาจจะใช้ได้สัก 70-80%แต่ 10-20% ตัวบล็อกเขามันก็มาจากความเชื่อความกลัวความคิดอะไรบางอย่างเราลองดูสิผู้นำที่ประสบความสำเร็จทั้งหลายเนี่ยจะไม่มีใครเพอร์เฟกต์ถูกไหมมันก็จะมีด้าน blind spot จุดบอดของเขานั้นมนุษย์เราอาจจะไม่สามารถใช้ศักยภาพได้เต็มร้อยนะ 70-80% เขาเก่งแล้วนะครับเขาบอกว่ามีสถิติว่าคนบนโลกเนี่ยประมาณ 20% ที่ในหนังสือเจาะจุดแข็งนะครับที่มีโอกาสทำงานและใช้ศักยภาพตัวเองได้เต็มที่นะทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดทุกวันมีประมาณ 20% ที่เหลือก็จะมิกซ์กันขึ้นอยู่กับกลุ่มไหนน่าสนใจเนาะขอถามเอาเลยครับคือในการโค้ชตัวแปรสำคัญที่ทำให้การโค้ชประสบความสำเร็จเลยครับคืออะไรตัวแปรสำคัญเนี่ยตอนนี้ผมประเมินมาเนี่ยนะมันมีอยู่สองมุมนะครับมุมแรกเนี่ยถ้าโค้ชจุดแข็งนะจะประสบความสำเร็จสัดส่วนสูงกว่าโค้ชจุดอ่อนถ้าโค้ชจุดแข็งเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จประมาณ 80% นะที่เปลี่ยนแปลงไปดีเลยนะถ้าโค้ชจุดอ่อนเนี่ยโอกาสประสบความสำเร็จประมาณสัก 20% แล้วมันต่างกัน4 เท่าเลยนะหมายความว่าถ้าคนบอกว่าเขาเก่งอยู่แล้วอยากพัฒนาต่อยอดเนี่ยนะ8 ใน 10 คนจะเปลี่ยนแปลงไปผิดหูผิดตาแต่ถ้าบอกเนี่ยเก่งสักมีจุดอ่อนนี้ยังไม่มีมาตรฐานนะพวกเนี้ย1 ใน 5แค่นั้นที่เปลี่ยนอีก4 ใน 5ก็จะกลับไปเหมือนเดิมหรืออย่างเก่งก็เกิดเซลล์ awareness มากขึ้นนะครับแต่ที่เปลี่ยนแปลงผิดหูผิดตาเนี่ยยากฉะนั้นโฟกัสในการโค้ชเนี่ยโค้ชจุดแข็งจะส่งผลได้ดีกว่ากรณีที่ 1กรณีที่ 2เนี่ยปัจจัยเรื่องของตัวบุคคลนะครับโค้ชที่เราประสบความสำเร็จด้วยเนี่ยผมลองประเมินมานะ 50% ของความสำเร็จมาจากตัวโคชชี่ 30% มาจากนายและองค์กร 20% มาจากโค้ชนะเพราะอะไรเพราะว่าเราไปโค้ชแล้วเนี่ยหลายๆองค์กรนะครับที่เป็นลูกศิษย์เรามาก่อน
เวลาเข้าไปคุยก็โค้ชผู้บริหาร3-4 คนพร้อมๆกัน เราจะเห็นเลย3 คนออกมาเนี่ยนะระดับของการเปลี่ยนแปลงจะแตกต่างกันถ้าอย่างนั้นมันคืออะไรอยู่องค์กรเดียวกัน เป็นผู้บริหารระดับฝ่ายเหมือนกันหมดใช่ไหมครับนะแล้วเราก็เริ่มมองเอาเคสสักเซสแล้วทั้ง3 คนเป็นผู้บริหารที่เก่งและดี แต่ว่าทำไมตอนจบแล้วคนโอ้โหเสือติดปีคนกลางๆคนเกลียดๆก็ไปดูคอมมิชเมนต์ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคนที่ success สูงก็คือคนที่ทำการบ้านมาเยอะเราบอกโค้ชนี่คุณช่วยกลับไปสังเกตตัวเองหน่อยทำ daily tracking หน่อยเราประเมินดูซิแต่ละวันเนี่ยเราคุยกับคนแล้วเราพูดกี่เปอร์เซ็นต์ฟังกี่เปอร์เซ็นต์คนที่ commitment สูงไปถึงครับมางวดหน้าใช่ไหมบอกให้ tracking นะวันละ1 ครั้งก็พอเขามาโอ้โหมี track เช้าบ่ายอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าคนที่เปลี่ยนแปลงน้อยโอ้ยจานไม่มีเวลาเลยครับเนี่ยอันนี้เราก็เลยเห็นว่าจุดก็คือว่า 50% เครดิตอยู่ที่ตัวของโคชชี30% อยู่ที่องค์กรวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็นายนะซึ่งมันมักจะไปด้วยกันใช่ไหมถ้า CEO เป็นยังไงวัฒนธรรมองค์กรเป็นยังไงแล้วโค้ชเนี่ยมี 20% ที่มีผลเพราะอะไรเพราะว่าในปีแรกๆของผมโค้ชประสบการณ์น้อยมากมันก็สัดส่วนอย่างเงี้ยไอ้คนเก่งเข้ามาเขาก็พูดออกไปมันก็ไปเปลี่ยนแปลงเราไม่ได้พูดอะไรเลยคนไม่เก่งเข้ามาเขาก็พูดเราก็ไม่พูดอะไรออกไปเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงทุกวันนี้พอเราประสบการณ์เยอะมันก็จะฉากมันก็จะเป็นฉะนั้นเนี่ยถึงเป็นเหตุว่าถ้าเราเป็นโค้ชเนี่ยนะครับไม่ต้องทำอะไรมากฟังพูดถามแล้วก็ไม่ตัดสินเขาอยู่กับเขา100% ดีๆนะถามเก่งๆส่วนใหญ่แล้วการเปลี่ยนแปลงจะเกิดกับโคชชีเพราะว่า 50% อยู่ที่เขาเหมือนเขาตระหนักได้ด้วยตัวเองแต่ว่าเราเป็นเหมือนนำเหมือนกระจกส่องให้เขาเห็นถูกต้องคือโดยปกติเราทุกคนโค้ชตัวเองอยู่แล้วถูกไหมครับก็คือการที่เราสมมติว่าเราเจอปัญหาเราก็ไปนั่งวันนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำยังไงดีเดี๋ยวงวดหน้าเราเปลี่ยนแปลงวิธีการใหม่นี่คือวิธีที่เราคุยกับตัวเองโค้ชตัวเองทีนี้การมีโค้ชมันช่วยอยู่2 เรื่องคือว่าการที่เราคุยกับตัวเองเนี่ยอันที่1มันไม่ได้ความคิดมันไม่ชัดเจนเวลามันอยู่ในหัวเราลองสังเกตเวลาไปปรึกษาเพื่อนนะหรือบางทีไปคุยกับคนที่รู้น้อยมากเลยลูกก็ได้เล่าอะไรหรือเพื่อนที่มีความรู้น้อยเราไปแล้วเราแต่ว่าฉันได้ไอเดียละอันนั้นคืองานโค้ชนะครับแล้วอย่างนี้เมื่อกี้เราบอกว่ากิจจะบอกว่าจุดแข็งพัฒนาจากจุดแข็งเนี่ย 80% จะส่งผลมากกว่าอย่างนี้จุดแข็งของคนไทยคืออะไรคะอาจารย์จุดแข็งของคนไทยคืออะไรจุดแข็งของคนไทยก็คือว่าความเป็นกันเองนะความสนุกสนานเฮฮานะความเป็นคำถามเนี่ยผมไปเตรียมมาก่อนมันก็คิดเยอะเหมือนกันนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องขอดูโพยจุดแข็งของคนไทยที่ผมคิดมาเนี่ยนะใจเย็นรักสนุกกันเองชอบบริการนะถ้าเราดูเนี่ยผมคิดว่าอาชีพที่เราทำได้ดีคือพวกนี้ใช่ไหมฮะโรงแรมโรงพยาบาลเซอร์วิสร้านอาหารต่างๆเนี่ยอาร์ตแอนด์คราฟต์งานศิลปะงานฝีมือพวกนั้นมันต้องใช้ความใจเย็น